สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Orbia Teaching ครับวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการปรับแปลนใน Photoshop ให้ชัดมากขึ้นเนื่องจากมีน้องๆนะครับใช้ AutoCAD เขียนแปลนแล้วก็พล็อตออกมาเป็น PDF แล้วก็เอาไปแต่งใน Photoshop ซึ่งหลายครั้งแปลนที่เราเอามาเนี่ยเส้นเขาอาจจะบางหรืออาจจะจางแล้วเราเอาไปแต่งอย่างอื่นต่อเช่นทำโซนนิ่งเอาสีทับลงไปหรือใส่ลายพื้นแต่ตัวแปลนบางจนมองไม่เห็นแล้วน้องๆก็เอาไปใช้ใน PowerPoint อีกเวลาขึ้นนำเสนอจอใหญ่ๆก็จะยิ่งเห็นองค์ประกอบของแปลนได้น้อยลงอีกนะครับวันนี้อาจารย์จึงมีวิธีแก้ไขให้นะครับโดยใช้ Photoshop ด้วยคำสั่ง Stroke ครับให้น้องๆเปิด Photoshop ขึ้นมานะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ Open กันเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีวิธีการตั้งความละเอียดของภาพด้วยนะเผื่อน้องๆจะต้องจัดเพจในการพรีเซนต์นะครับก็จะได้ตั้งค่าแบบนี้ไปด้วยเลยนะครับกด New ขึ้นมานะครับแล้วก็ตั้งชื่อสมมุติว่าเราจะทำเป็นแปลนตรง Name เปลี่ยนเป็นแปลนนะครับแล้วก็ตรง Document เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น International Paper เพราะว่ามันจะเป็นกระดาษที่มีไซส์มาตรฐานนะครับพอเราเปลี่ยนปุ๊บตัวไซส์เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ A4 A5 อะไรก็แล้วแต่เราก็เลือกใหญ่สุดคือ A3 ต่อมาตรง Y และ High นะครับเขาเรียกอะไรหน่วยวัดเราเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนะครับแล้วตรง Color Mode นะครับตรง Resolution 300 ปล่อยเข้าไปแต่ตรง Color Mode นะครับปกติของน้องๆเนี่ยหรือทุกคนส่วนใหญ่เครื่องจะให้มาที่ RGB Color แล้วมาดูที่ Image Size ก่อนนะครับดูตามลูกศรอาจารย์นะ RGB Color นะครับมันที่อยู่ที่ 49.8M เดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนเป็น CMYK Color นะครับแล้วเดี๋ยวดูตัวเลขนะจะเปลี่ยนไหมกดปุ๊บเห็นไหมครับตัวเลขจะเปลี่ยนเป็น 66.4M ทันทีแปลว่าไฟล์ขนาดกระดาษ A3 ของเราตอนนี้มันใหญ่ขึ้นนะเพราะฉะนั้นเวลาน้องๆจะจัดเพจเพื่อเอาไปปริ้นเป็นโปสเตอร์เป็นเพจ Presentation หรือเป็นกระดาษเป็นเปเปอร์สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆส่วนใหญ่เขาจะกำหนดให้ใช้นามสกุลสีเป็น CMYK นะครับแล้วก็ตรง Resolution เนี่ยอยู่ที่ 300เคยหรือไม่ครับปริ้นแล้วภาพแตกหลายคนครับที่อาจารย์เคยเห็นก็คือภาพมันแตกนั่นเองทำไมตัวหนังสือแตกเปอร์สเปกทีฟแตกบ้างเนี่ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็กดโอเคเราก็จะได้กระดาษเปล่าขึ้นมา1อันซึ่งก็จะมีชื่อตรงหัวว่า CMYK แบบนี้นะครับแล้วก็ชื่อที่เราตั้งไว้คราวนี้เราก็จะมาเปิดตัวแปลนที่เราพล็อตออกมาจาก AutoCAD นะครับซึ่งวิธีการพล็อตแปลนจาก AutoCAD อาจารย์ได้ทำคลิปเอาไว้ละนะครับเข้าไปดูได้อยู่ใน playlist ของ AutoCAD Interior นะครับแต่ครั้นี้อาจารย์จะพูดถึงการเอา PDF ที่ทำแล้วเอาเข้ามาใช้เลยนะครับวิธีการที่จะเอารูปภาพหรือเอาข้อมูลมาใช้นะครับส่วนตัวอาจารย์จะใช้วิธีก็คือเอาเมาส์นะครับดับเบิลคลิกตรงพื้นที่เปล่าแบบนี้นะครับมันเป็นคีย์ลัดก็คือเครื่องก็จะขึ้นหน้าต่างให้เลยว่าคุณจะเอาอะไรเข้ามาใช้นะครับอาจารย์ใช้ห้องนอนปุ๊บเราก็จะมาเช็คด้านขวาก่อนดูโหมดนะให้เราเปลี่ยนเป็น CMYK เหมือนกันเสร็จแล้วก็กดโอเคดูนะครับอันนี้กรณีที่แปลนเนี่ยเราตั้งค่าปากกาเรียบร้อยแล้วแบบเอาออกมาเป็น PDF แล้วมันจางยังไงครับเดี๋ยวน้องๆดูนะอาจารย์จะลากมาไว้ที่กระดาษขาวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มันเป็นเส้นบางๆครับเส้นสีเทาเบอร์8หรือสีแดงเบอร์1เนี่ยบางทีพล็อตออกมาเนี่ยมันก็จะจางจนเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วเวลาเราแต่งรูปหรือแต่งอะไรเนี่ยบางทีมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวดูความต่างระหว่างแต่งกับไม่แต่งนะครับแล้วอาจารย์ก็ก๊อปแปลนมาทางนี้คราวนี้มาดูนะครับซ้ายและขวามือนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้รูปด้านซ้ายเป็นรูปที่ปรับสโตรกปรับด้วยคำสั่งสโตรกให้เส้นมีความคมชัดมากขึ้นเพื่อเตรียมเอาไปใช้ในการตกแต่งต่อไปนะครับดูนะครับวิธีการใช้คำสั่งสโตรกง่ายมากครับเขาจะอยู่ที่เมนูบาร์ด้านบนหัวข้อ edit กดเข้าไปที่ edit นะครับหาคำว่า stroke สโตรกกดคลิกซ้าย1ครั้งจะขึ้นหน้าต่างสโตรกมาให้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องเลือกตัวเลเยอร์ที่เราต้องการให้เป็นสโตรกก่อนนะถ้าไม่เลือกมันไม่ขึ้นนะครับ edit สโตรกขึ้นหน้าต่างสโตรกครับจะมีหัวข้ออยู่3หัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับหัวข้อสโตรกตัว Y ก็คือความหนาของเส้นความหนาของเส้นที่เกิดขึ้นในที่หน้าจอทั้งหมดที่เป็นเส้นต่างๆนะครับเราต้องการให้เขาใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองใส่เป็น10 2คือสีเราอยากให้สโตรกมันเป็นสีอะไรนะครับเราก็เลือกอะไรอยากให้เป็นสีดำก็ดำไปคราวนี้โลเคชันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเส้นเนี่ยคุณจะให้เขาเข้มในเชิงแบบ
บวมออกทางซ้ายบวมออกทางขวาหรือเอาตรงกลางเป็นเซนเตอร์แล้วขยายซ้ายขวาออกมาหลักๆก็จะอยู่ที่เซนเตอร์นี่แหละนะครับถ้าเราจะเอาไปทำแปลนให้มันเข้มขึ้นเสร็จแล้วลองกดโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเด็กๆดูความต่างนะปึ๊บเห็นไหมครับเส้นเบอร์10เป็นไงเข้มขึ้นมาทันทีเลยครับแต่มันหนาเกินไปใช่ไหมหนาเกินไปก็อันดูกลับไปก่อนแล้วก็เข้า edit ใหม่สโตรกซึ่งอาจารย์มองว่าแปลนส่วนใหญ่ถ้าเป็นส่วนตัวอาจารย์นะอาจารย์จะอยู่ประมาณ1หรือไม่ก็2อาจารย์ขอใส่2แล้วกันนะครับแล้วกดโอเคเห็นไหมเส้นประที่บางๆเมื่อกี้ครับมันก็ชัดขึ้นแล้วเมื่อเทียบกับรูปด้านขวามือครับที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยน้องๆดูนะครับเอาตัวไหนไปใช้แล้วมันชัดเจนได้มากกว่ากันฉะนั้นในกรณีที่น้องๆพล็อตอะไรก็แล้วแต่ที่เอาออกมาจาก AutoCAD แล้วเป็น PDF แล้วพอแต่งช็อปเส้นมันบางให้ใช้สโตรกช่วยนะครับให้ใช้สโตรกช่วยคุณก็จะได้ตัวแปลนเข้มแบบนี้รูปด้านได้ไหมรูปด้านก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่คุณพล็อตมาเป็นขาวดำจาก AutoCAD คุณเอามาใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็น Detail Section Elevation ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดู Elevation ดูนะครับเห็นไหมครับเส้นบางดูนะครับเส้นบางมากคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนใช้เป็นสโตรกนะครับเลือกเลเยอร์ที่ต้องการนะครับเข้า Edit สโตรกเอาเป็นเบอร์2เหมือนเดิมโอเคเห็นไหมครับทุกอย่างที่มันเป็นเส้นจางๆมันจะเข้มขึ้นมาทันทีคราวนี้ถ้าเป็นรูปด้านเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาแต่งรูปได้ชัดเจนมากขึ้นแต่งยังไงสมมตินะครับสมมุติว่าเราจะทำรูปด้านแบบ Presentation เนาะเราก็จะแต่งวัสดุใช่ไหมเราก็จะเอารูปภาพมาตัดต่อในนี้ได้นะครับสมมุติว่าอาจารย์อยากได้ผนังเห็นไหมครับเมื่อเวลาเส้นที่มันเข้มขึ้นครับมันจะทำให้เราเอาไปใช้งานตัดต่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็ภาพมันก็จะชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับงั้นวิธีการใช้คำสั่งสโตรกก็จะมีวัตถุประสงค์แบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้งานเราดูคมชัดมากขึ้นเวลาเรานำไปใช้ใน PowerPoint ทำ Presentation PowerPoint แปลนรูปด้านหรือสิ่งที่เราต้องการเอาไปใช้มันก็จะคมชัดมากขึ้นแล้วภาพก็จะไม่แตกเวลาเราเอาไปย่อหรือขยายนะ PowerPoint จะเทสให้ดูนะครับเดี๋ยวอาจารย์เทสให้ดูเอาแปลนตัวนี้นะครับกดชิป Ctrl Shift S นะครับคำสั่งลัดเป็นเซฟเลือกปึ๊บสอน Photoshop Stroke เป็น JPEG นะครับ JPEG กดเซฟนะครับเลือกเป็น Quality เป็นแบบ Maximum เลยนะครับ Small ไม่เอาเลื่อนมาเป็น Length File เลยนะครับแล้วก็โอเคคราวนี้เรามาดูที่ PowerPoint นะครับเราก็ไปเอาเวลาเราเอารูปเข้าเราก็จะทำแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมรูปก็จะมีความคมชัดมากเพราะว่าเราปรับCMYK ไว้แล้วก็เป็น resolution 300นะครับมันจะทำให้การที่เราขยายภาพมันจะขยายได้ใหญ่มากครับใหญ่มากๆนี่แล้วแตกไหมสมมุติว่าคุณดูเป็นจอใหญ่เห็นไหมครับมันจะไม่แตกนี่คือข้อดีของวิธีการทำแบบนี้สโตรกปรับเส้นให้คมชัดขึ้นตั้งกระดาษเป็น CMYK นะครับแล้วให้ตัวงานเนี่ยมีปริมาณความคมชัดมากขึ้นหรือแม้แต่สมมตินะครับสมมติจะต้องครอปต่อให้ครอปขยายก็ไม่แตกครับแต่ถ้าคุณเป็นแค่ RGB ขยายนิดเดียวครับภาพแตกเป็นเม็ดเลยนะครับภาพจะแตกเป็นเม็ดเลยก็หวังว่าคำสั่งสโตรกจะช่วยให้งานของน้องๆมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ก่อนจบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็แชร์ให้อาจารย์ด้วยถ้ามันเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับแชร์ไปให้คนอื่นได้เรียนรู้แล้วก็เป็นวิทยาทานด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ